กีฬาที่แบบว่าใส่แขนย่างคักขนาดเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นพายเรือในตาลมจ้ะตาลมเนี่ยลมหนาวหนาวพี่น้องตอนนี้ปากปวดไม่อยากคักเลยทั้งไส้ถึงกระจับมันจะหนักค่ะขากล้องป้าหักยากแย่โอ้ยว่าขนาดนี้นี่คือกีฬาค่ะกีฬาของคนทั้งทางน้ำนั่งอยู่ข้างนอกเลยมันคือเก่งค่ะพี่น้องขนาดป้ายอยู่ในรถดินี่โอ้โหย่างขากเลยหมักแห้งโอ้นกกับพ่อนกแซวไปแซวมาอยู่เพิ่นว่าธรรมดาเลยค่ะมันไม่หนาวเลยป้าได้ปวดมือนี่กีฬาในน้ำที่โหดมากตาลล้มไหมตาลขึ้นไหมไม่เซลฟี่ป้าหักเปาะมันเกิดมันอันโทรศัพท์ตกน้ำพี่น้องจ๋าอยู่ดีๆก็หักจังเป็นเนาะไปทะเลบ่ได้มันหนาวค่ะไปทะเลก็เลยต้องมาเก็บเห็ดหูหนูพี่น้องมันว่าอื่นได้จะถ้าเขาไปบ่ได้ก็มีพวกอันนั้นมองเงินทั้งข้างไหนเนี่ยเพิ่นล้อมหัวไว้เขาไปแล้วแบบโหแบบเห็นบักหลายได้พี่น้องจ๋าหามเอ้ยหนูเอาโลนโอ้ยเนาะมื้อเย็นจะจับอย่างบ่อยู่มื้อหนาวหลายเป็นต่อจะเห็นน้ำปะดอกนี่ก็ได้ถือกล้องได้แย่มากมันนี่เวียงหน้าเวียงหลังเวียงพี่น้องกล้องข่อยขาหักไอ้บ่เป็นกล้องขาหักเอียงก็ไม่เซลฟี่หักเกือบเป็นกล้องตกน้ำจ้ะโอ้ยเป็นตะนายพี่น้องเหลือใจแห้งนี่จ้ะมันมีมันก็มีสิเมื่อง่ายพี่น้องขับรถผ่านดูซื้อไปเห็นไม่ได้ขึ้นน้ำเปลือกเลยค่ะอันนี้มันขึ้นน้ำต้นแก่นต้นมันเลยใส่ละต้นเดียวกันแต่โอ้ยเนาะน้องเห็ดหูหนูจ๋ายังอ่อนๆนี่จ้ะยังอ่อนๆนี่พี่น้องเห็นมานี่ฮะยังอ่อนๆอยู่จ้าอ่อนสดจ้ะนี่เห็นป่ะมาเนี่ยโอ้โหเห็นไหมพี่น้องได้เต็มกำมือแล้วจ้าใส่ถุงเสือเซ้ยนะฮะโอ้ยวันนี้น้ำก่อหัวอันนี้ไหมพี่น้องมึงนี่ฮะน้ำต้นนี่ตำจะมันถือใจคนเตี้ยจะใจวะนะฮะถือใจคนเตี้ยนี่รอบต้นนี้ก็มีจ้านี่ฮะต้นนี้เห็นบอไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยมือแต่มือโอ้ยจักอุปสรรคอีหยังมากไม้ค่ะมือนี่เฮ็ดกะล้นกล้องกะขาไม่เซลฟี่กะฮักโอ้ตายจังเลยกับว่าถนัดจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้จะมันข่อยอาภัพสักแห้งซะจะมันข่อยเป็นคนอาภัพคักซะพูดล่ะมันนี่เห็นอยู่สูงอีกอะเห็นปะเห็นอยู่บักสูงหมดเลยจ้ะจ้ามันข่อยสิเอาได้บ่นั่นเบิ่งนะค่ะดอกอ้วนๆด้วยนี่มึงพี่น้องนี่เห็นปะดอกงามๆเนี่ยเห็นปะสดจ้ะสดงามๆพี่น้อง